สวัสดีค่ะทุกคนก็หลังจากที่ได้ของมาทั้งหมดแล้วนะคะ พี่ก็มาตรวจเช็คคุณภาพค่ะของแต่ละกล่องนะเพราะว่าอยากให้มันดี นอกจากนี้ก็ยังไปปริ้นกระดาษมานะคะ แล้วก็มาตัดทีละอันเลย ถ้ามองเห็น เพราะว่าในนั้นมันจะมีโค้ดลับนะคะ ให้เข้าไปสู่เว็บไซต์หน้าลับของพี่ เราก็จะไปเห็นเหมือนกับพวกวิธีการใช้เซอร์ไพรส์จากนักวาดคนอื่นด้วยนะคะเพราะว่าเราร่วมมือกัน ให้โชว์อะไรอีกเดียวก็นี่กล่อง แล้วก็ของทั้งหมดที่พี่ต้องตรวจซึ่งอันนี้เป็นแค่กล่องแรกเท่านั้นนะคะใช้เวลาหลายชั่วโมงเที่ยวกว่าพี่จะทิกทั้งหมดก็นี่ก็เป็นเบื้องหลังจะเป็นยังไงต่อไปก็ตามไปดูกันเลยเบื้องหลังก็ขออุบอิบไว้เท่านี้แล้วกันนะคะถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถามมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เพราะว่าพี่ไม่แน่ใจว่าน้องๆจะชอบเนื้อหาเรื่องประมาณนี้กันหรือเปล่าเนาะเราก็จะกลับมาในเรื่องที่เราถนัดนะคะนั่นก็คือการวาดรูประบายสีนั่นเองเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่ก็จะมาสอนการระบายสีผิวด้วยสูตรของ Butter Everyday กันถ้าใครมีสีนี้แล้วก็สามารถระบายตามพี่ได้เลยนะคะแต่ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็สามารถกดไปจองได้เลยนะคะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ข้างล่างค่ะวันนี้เปิดให้จองเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะอีจ้ะเอาที่สบายใจแต่ว่าพี่ก็มาแจกเส้นนะคะของภาพนี้เอาไประบายด้วยสีบัตเตอร์หรือไม่บัตเตอร์ก็ได้เนาะสามารถไปเอาได้ที่ลิงก์ใต้คำอธิบายด้านล่างเช่นเดิมจ้าส่วนเทคนิคการระบายสีแอลกอฮอล์มาร์กเกอร์คร่าวๆนะคะก็สีนี้เป็นสีที่ค่อนข้างแห้งเร็วเพราะฉะนั้นในการจะผสมให้มันเนียนเนี่ยจะต้องอาศัยความเร็วนะคะไม่เหมือนกับสีน้ำที่ต้องรอให้แห้งซึ่งก็เป็นสิ่งที่พี่ชอบนะคะเพราะว่าพี่อยากระบายสีแบบเสร็จเร็วๆเนาะและส่วนตัวพี่ก็คิดว่ามันทำให้กระดาษเนี่ยไม่ยุ่ยง่ายเหมือนเวลาใช้สีน้ำแล้วสีมันชุ่มแห้งช้านะคะอีกเทคนิคนึงที่พี่จะแชร์ก็คือการระบายเริ่มด้วยสีอ่อนก่อนค่ะเพราะว่ามันจะทำให้การระบายผิดพลาดได้น้อยกว่าการเริ่มด้วยสีเข้มค่ะซึ่งสี Butter Everyday เนี่ยพี่ก็ทำมาให้มันเป็นเซตสีออกแนวพาสเทลอ่อนๆบวกกับสีกลางอยู่แล้วมันจะได้ระบายง่ายเพราะฉะนั้นในการเริ่มระบายสีสูตรนี้เราก็จะเริ่มด้วยสีอ่อนสุดก็คือสีเบอร์139ระบายลงไปเลยเสร็จปุ๊บบริเวณที่เป็นเงาเนี่ยเราก็จะใช้เป็นเบอร์135ค่ะในบริเวณที่เราอยากให้มันเห็นเส้นขอบชัดๆเนี่ยก็ไม่ต้องรีบมากนะคะอย่างเช่นตรงใต้ศีรษะอย่างเงี้ยพี่จะชอบให้มันเหมือนกับเห็นเป็นเส้นขอบชัดเจนไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นบริเวณที่พี่อยากให้สีมันผสมกันเนียนแล้วก็ไม่มีขอบอย่างเช่นตรงแบบบรัชของแก้มเนี่ยวิธีการทำก็คือจะต้องรีบระบายสีที่2นะคะผสมเข้าไปตอนที่สีแรกยังชุ่มอยู่อย่างภาพนี้เนี่ยพี่ใช้เบอร์135เหมือนเดิมนี่แหละเอามาทำเป็นบรัชเพราะฉะนั้นตอนที่139ยังชุ่มอยู่แล้วก็เอา135ทับลงไปเนี่ยมันก็จะกระจายตัวออกมาแล้วก็ผสมกันค่อนข้างดีนะคะแล้วเราก็ค่อยเอาสีเดิมก็คือสี139ที่เป็นสีที่อ่อนสุดเนี่ยมาระบายไล่ทับอีกทีหนึ่งค่ะก็ทำให้ดูแบบเนียนแล้วก็สวยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นจากภาพนี้ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีทั้งเงาขอบแข็งแล้วก็เงาขอบอ่อนนะคะจะเรียกว่าไงดีขอบฟุ้งอย่างเช่นบริเวณแก้มอะไรอย่างนี้เป็นต้นการผสมกันของเงาแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ภาพดูมีความหลากหลายแล้วก็มีมิติมากขึ้นนะคะและสุดท้ายสำหรับเบอร์136ซึ่งพี่ไม่ได้ใส่ลงไปในนี้นะคะแต่ว่าถ้าพี่ไปเติมเพิ่มเนี่ยพี่ก็จะใช้136นะคะซึ่งเป็นสีที่ค่อนข้างแป่นเนาะเอามาไว้ตรงแก้มเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วก็ใช้เบอร์139ก็คือสีอ่อนสุดเนี่ยมาไล่นะคะมันจะได้ทำให้แก้มมีความแป่นขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดูสะดุดตามากกว่านี้ค่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่พี่มีความฟินมากที่สุดเพราะว่ามันทำให้ตัวละครเนี่ยดูมีชีวิตนะคะไม่ได้เป็นแบบแวมไพร์มีสีอ่อนสีเดียวแล้วถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยอยากถามพี่ว่าพี่เราทำผมทำพลาดไปแล้วระบายรวมกันแล้วมันไม่เนียนเลยพี่ผมต้องทำยังไงดีวิธีการแก้นะคะก็จริงๆแล้วไม่ยากเลยค่ะก็คือ
การระบายสีอ่อนทับลงไปอีกทีนึงแต่ว่าทับลงไปทั้งผิวเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้เหมือนกับสีตรงบริเวณทั้งผิวเนี่ยมันชุ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ค่อยเอาสีเข้มอะไประบายตรงแก้มอีกรอบมันก็จะแบบเก็ตป่ะคือมันชื้นมันชุ่มใช่ป่ะมันก็กระจายเหมือนเดิมมันก็จะดูเนียนขึ้นค่ะแต่ว่าสีผิวโดยรวมเนี่ยมันก็จะเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ลองฝึกแล้วก็ลองคุมดีๆนะคะโดยถ้าน้องๆเนี่ยสามารถทำให้ผิวมันดูดีขึ้นมาได้เนี่ยพี่ก็เชื่อว่าตัวละครมันจะดูแบบนุ่มนวลน่าดูขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแน่นอนค่ะและแน่นอนว่าหลังจากนี้พี่ก็ระบายสีสาวทุกคนนะคะด้วยวิธีการเหมือนเดิมเลยถ้าใครอยากให้สีมันดูเนียนมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะลองเอาสีไม้มาระบายทับข้างบนนะคะอีกรอบนึงหรือว่าอย่างเพื่อนพี่ที่รีวิวสีนี้เนี่ยเขาก็ลองเอาสีแอลกอฮอล์ไปลองใช้กับสีน้ำเว้ยซึ่งฉันก็ไม่แน่ใจค่ะว่าทำยังไงเนาะแต่ว่าโทเชียซังคนนี้นะคะคนวาดเนี่ยเขาก็จะมาแชร์เทคนิคแล้วก็ทริคในการระบายสี Butter Everyday ด้วยเช่นกันค่ะก็สามารถไปดูในลิงก์ในกล่องได้เลยเนาะแล้วก็ เราเรียนกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ก็ขอพื้นที่ติ่งเล็กน้อยแล้วกันนะคะและภาพในวันนี้ก็เป็นภาพของสีสาวปลักแพงที่ขอบอกว่าวาดยากมากๆเป็นภาพตอนที่เหล่านางๆเนี่ยอยู่กันที่งานโคเชล่านะคะพอพี่เห็นชุดแล้วพี่ก็แบบก็ตามเนื้อหาเพลงเลยค่ะอีมันเซ็กซี่มีระดับแบบโดนใจมากๆเลยกิฟอยากวาดแต่ว่าคุณน้องสี Butter Everyday เนี่ยจะต้องเตรียมการ Everyday จริงๆนะคะก็แทบจะไม่มีโอกาสได้วาดและระบายเลยจนกระทั่งสีมาถึงฉันก็ ได้โอกาสลองแล้วอีซ่าแล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นสปีดเพนท์ของภาพนี้มาให้เพื่อนๆดูกันนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถเขียนลงมาด้านล่างได้เลยแต่ว่าตัวเนื้อหาเต็มของการสอนระบายสี Butter Everyday เนี่ยก็จะอยู่ในคอร์สระบายสีนะคะที่อยู่ในเว็บในลิงก์ข้างล่างเลยยังไงใครสนใจก็อะไรนะหาเก่ง น้องเขาพูดกับใครเนาะแต่ช่างเถอะวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย